ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาปากโพงผู้เจ้าบอกการเปลี่ยนแปลงของจิตเนี่ยรวดเร็วมากบอกภิกษุทั้งหลายจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่ายขนาดระดับผู้เจ้ายังบอกยากเลยนะเราจะโดนหลอกตลอดผู้ปฏิบัติเนี่ยโดนหลอกตลอดคิดว่าโอ้นี่เรากำลังเห็นจิตเกิดดับไอ้ที่กำลังเห็นก็เป็นจิตอีกเหมือนเดิมโอ้โหเนียนมากจิตนี่นะแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องดับเวลาหายใจเข้าแล้วเกิดหายใจออกมันจะดับเมื่อไหร่ของมันก็ไม่รู้มันไม่รู้จักกับกายระหว่างหายใจอยู่ตรงกลางมันดับไปก็ได้ดังนั้นดูการเปลี่ยนของการรับรู้เปลี่ยนเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละดับเมื่อนั้นแหละเจ้าค่ะนะพอเข้าใจเนาะเร็วมากจิตเนี่ยโอ้แล้วการที่เราฝึกจิตรักษาจิตนี่เป็นความเข้าใจผิดขนาดใหญ่อีกนะว่าไม่ใช่ฝึกจิตรักษาจิตแล้วให้ได้จิตที่บริสุทธิ์มานะผิดอีกนะเพราะจิตเป็นสิ่งที่ต้องปล่อยวางนะโอ้นี่สาวกภาสิทธิ์ทำเสียเยอะเหมือนกันนะพอมาเจอของผู้เจ้าเนี่ยโอ้ยคนละเรื่องเลยนะผู้เจ้าบอกเรานี้ถูกจิตคดโกงหลอกลวงนะมาตลอดการยาวนานเมื่อจะยึดก็ยึดเอาว่าจิตเนี่ยเป็นของเราถ้ายังมีคำว่าจิตนี่คือไม่ใช่นะจิตเป็นธาตุตามธรรมชาติพระเจ้าบอกภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนดังนั้นถ้าจิตเป็นของเกิดดับสิ่งใดที่เกิดได้ดับได้เป็นสังคตธรรมไม่ใช่อสังคตะสภาพของอสังคตะคือนิพพานคือเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเป็นของไม่เกิดดับดังนั้นของเกิดดับทั้งหมดไม่ใช่ต้องทิ้งหมดเลยอย่างนี้ดังนั้นการฝึกจิตรักษาจิตตามดูจิตอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อไม่ให้จิตไปตั้งในอันดับแรกอารมณ์ที่ไม่ดีผืนนาเลวเป็นอกุศลอันนี้ต้องจัดการก่อนจากนั้นให้มันมาตั้งในอารมณ์ที่เป็นกุศลจากการตั้งในอารมณ์ที่เป็นกุศลแล้วต้องรู้ธรรมะที่ลึกซึ้งปราณีตขึ้นไปว่าอารมณ์ที่เป็นกุศลก็ยังเป็นภพเราต้องรู้บทธรรมที่ปราณีตลึกซึ้งขึ้นไปว่าพระเจ้าบอกว่ามูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อยเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ดังนั้นการมีภพชั่วลัดนิ้วมือเดียวเหมือนมูดคูดเนี่ยเปื้อนเราอุปมาเหมือนเสลดเหมือนน้ำหนองเหมือนโลหิตเหมือนน้ำลายอุปมาพูดไว้ซ้ำกันหลายรอบเปลี่ยนแค่อุปมาแค่นั้นเองแต่หลักการเดียวกันคือภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวน่ารังเกียจกุศลก็เป็นภพเพราะจิตไปตั้งในอารมณ์ที่เป็นกุศลนะน่ารังเกียจเพราะอะไรเพราะการเกิดมีขึ้นแล้วหลักปฏิจจสุบาทจะต้องชัดเจนเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้วพระองค์เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาความแก่และความตายทำยังไงจะไม่ต้องตายพระองค์ต้องไปสาวว่าแก่และตายมีเหตุมาจากอะไรมีเหตุมาจากเกิดมีเหตุมาจากอะไรมาจากภพนะพระเจ้าบอกอานนท์ถ้าภพไม่มีโดยประการทั้งปวงชาติจะมีได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้ถูกต้องและถ้าชาติไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่และตายมีได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้องนี่คือพระเจ้ากำลังแสดงธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุนะโสดาบันจะเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุหลักการของธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือเรียกว่าอิทัปปัจจยตาแค่นั้นเองนะดังนั้นอิทัปปัจจยตา4บรรทัดโยมต้องจำให้ได้ให้แม่นอิมัสสมิงสติอิทังโหติแปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปัชติ เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ
เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้จึงดับไปนี่หลักการมีแค่นี้อิทัปปัจจยตานะซึ่งพระเจ้าเรียกมันว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุไม่ได้เรียกผลคือล็อกสเปคเลยว่าเกิดมาแต่เหตุนี้เกิดแต่เหตุอื่นไม่ได้นะและสิ่งนี้คืออะไรทุกคนมีอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจฝรั่งมีไทยมีใครนับถือลัทธิใดก็ตามมีเหมือนกันหมดธรรมะนี้เป็นของกลางคุยได้กับทุกลัทธินะในเมื่อเขามีอายตนะถามเขาซิว่าเมื่ออายตนะภายในภายนอกเนี่ยกระทบกันเนี่ยคืออะไรคือผัสสะผัสสะจะมีได้ไหมถ้าอายตนะไม่ได้ภาษาทางตาอาศัยอะไรมีตามีรูปมีวิญญาณทางตานี่พระเจ้าบอกต้องทราบภาษาทางหูมีอะไรต้องมีหูมีเสียงมีวิญญาณทางหูทางกลิ่นมีอะไรมีจมูกมีกลิ่นมีวิญญาณทางจมูกทุกอายตนะอาศัย3องค์ประกอบคือผัสสะนะดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยสลายตนะคืออายตนะนั่นเองภายในภายนอกกระทบกันเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเห็นไหมเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีถ้าสลายตนะไม่มีผัสสะมีได้ไหมไม่ได้เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเวลาผัสสะมีเนี่ยอะไรจะมีตามมาเราสังเกตผัสสะแต่ละวันในชีวิตของเราเป็นเรื่องของตัวเราเลยเสียงสรรเสริญมาเสียงกระทบหูพอใจไหมพอใจเสียงนินทามาไม่พอใจก็แค่ผัสสะกระทบเสียงกระทบแต่ทำไมใจเกิดพอใจไม่พอใจหรือเกิดเฉยๆนะกลิ่นอุจจาระมาไม่พอใจกลิ่นอาหารมาพอใจแค่กลิ่นกระทบจมูกเกิดเวทนาพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆผู้เจ้าก็บัญญัติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเมื่อผัสสะมีเวทนาย่อมมีชนชาติไหนคัดง้างได้ไหมไม่ได้เพราะตัวเขาก็มีคุณคนนี้บูชาไฟอยู่สามารถคัดง้างได้ไหมไม่ได้เพราะตัวเขาก็มีใครจะนับถืออะไรก็ตามไม่สามารถคัดง้างได้เลยเห็นไหมเนี่ยเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีเมื่อผัสสะไม่มีเวทนาย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งผัสสะเวทนาย่อมดับไปความจริงตรงนี้เหมือนง่ายนะแต่ให้คิดเองคิดออกไปพระเจ้าบอกไม่มีใครในโลกคิดออกและไม่มีใครในโลกมาเรียงลำดับให้เป็นไปตามลำดับได้ตถาคตเป็นคนเดียวและคนแรกองค์ความรู้นี้ไม่มีในปุถุชนพระอรหันต์ก็ไม่สามารถพระอรหันต์เป็นเพียงผู้ฟังและผู้รู้ตามแต่ตถาคตเนี่ยคิดเองได้นี่คือความเลิศของความเป็นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะเนี่ยเหมือนง่ายนะฟังดูเหมือนง่ายแต่ถ้าให้คิดเองคิดไม่ออกและพระเจ้าท้าเลยว่าย้อนองค์ความรู้ไปเลยกี่พันกี่หมื่นปีทำไม่มีใครพูดเรื่องนี้ดังนั้นเราจะเห็นว่าไม่ว่าเราจะเจอองค์ความรู้ในพีระมิดในอะไรก็ตามจะไม่มีใครพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะคนที่พูดเรื่องนี้คือพุทธศาสนาอย่างเดียวเจอในถ้ำอัฟกานิสถานพูดเรื่องปฏิจจเจอในก้อนศิลาที่ลพบุรีที่เพชรบูรณ์พูดเรื่องปฏิจจก็จะเป็นเรื่องของพุทธศาสนาหมดนะเนี่ยดังนั้นอิทัปปัจจยตาตรงเนี้ยนะที่เรียงร้อยต่อกันเนี่ยนะพอมันต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ยนะเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันต่อไปอย่างเนี้ยนะไปจนชรามรณะอันนี้เรียกปฏิจจสมุปบาทดังนั้นปฏิจจสมุปบาทก็คืออิทัปปัจจยตาที่เรียงต่อกันไปนะเพราะเราเพลินพอผัสสะปุ๊บเราก็เป็นผู้มีผัสสะปะเลโตมีผัสสะบังหน้าเข้าใจผิดในผัสสะก็สำคัญว่าผัสสะเป็นเราพอยึดผัสสะเป็นเราเวทนาเกิดตามมาพอเวทนาสุขทุกข์เกิดเราก็เพลินในสุขเพลินในทุกข์ตัณหาเกิดตามมาอีกนะพอกลิ่นหอมโยมก็อยากได้กลิ่นอยากได้กินอาหาร
กลิ่นเหม็นโยมไม่อยากกินเสียงเพราะอยากฟังนานๆเสียงสรรเสริญชอบนะเกิดตัณหาความอยากดังนั้นผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหามีทุกคนนับถือลัทธิใดก็มีฝรั่งก็มีไทยก็มีลาวก็มีหมดเลยเห็นนะธรรมชาติเนี่ยโยมไปคุยได้กับทุกลัทธิเขาจะปฏิเสธโยมไม่ได้อาตมาเคยไปถกกับ3 ศาสนาพุทธคริสต์อิสลามชอบมากตัวแทนอิสลามมาไปถกกันที่ไบเทคบางนาคนฟังหลายร้อยคนนะเขาขอให้ทีวีอิสลามเนี่ยถ่ายตรงนี้เลยบอกธรรมะตรงนี้ดีมากเขาไม่เคยได้ยินได้ฟังนะเพราะเขาก็ตรวจเองเขาก็มีดังนั้นธรรมะตรงนี้เป็นธรรมะที่พระเจ้าบอกเลยว่าจะเป็นพรหมเป็นเทวดาเป็นสมณะที่ใดก็ตามในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้นะขออนุญาตครับเมื่อกี้ได้ยินท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องจิตในจิตนะฮะแล้วก็การตามดูจิตนะครับอยากให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายแล้วก็จะทำยังไงถึงจะสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยคือการตามดูจิตของพระเจ้าเนี่ยคือให้พระองค์ตรัสว่าอาศัยอานาปานอีกเช่นกันนะดังนั้นการที่พระเจ้าบอกตามดูกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยพระองค์ใช้อานาปานตัวเดียวเป็นตัวอธิบายเพราะอานาปานลมเนี่ยมันจะรู้ได้ด้วยการที่เอาจิตมารู้ลมการรู้แค่2 ธาตุมารู้กันเนี่ยครบทั้งสติปัฏฐาน4เลยไม่น่าเชื่อเห็นได้ทุกแง่มุมนะดังนั้นการเห็นจิตในจิตเนี่ยผู้เจ้าให้เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตทำจิตให้ปราโมทย์ทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อยอาการอย่างเนี้ยชื่อว่าเห็นจิตในจิตซึ่งอาการอย่างเนี้ยจะมีในขณะที่เรารู้ลมหายใจแล้วเราเนี่ยพลิกมุมมาดูจิตที่กำลังรู้ลมไม่ได้สนใจลมละสนใจจิตว่าจิตกำลังรู้ลมสนใจว่าจิตกำลังไปรู้อะไรจิตไปรู้เวทนาจิตไปรู้สัญญาเอาจิตมารู้นี่เราตามรู้การทำงานของจิตแต่การตามรู้เนี่ยระวังมันคำว่าตามรู้ของภาษาไทยกับของพระเจ้าจะไม่ค่อยเหมือนกันการตามรู้เรานึกว่าคิดแล้วก็ตามรู้ความคิดไปเรื่อยๆไม่ใช่นะรู้การคิดปุ๊บต้องรีบวางรับรู้อารมณ์ใดปุ๊บต้องรีบวางเพื่อไม่ให้เกิดอนุสัยความเคยชินในการสร้างภพเนี่ยไม่งั้นเราจะเกิดความเคยชินเราต้องรู้ศัพท์เทคนิคอีกคำหนึ่งที่พระเจ้าตรัสว่าสัญโยคะแปลว่าจิตเนี่ยผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินจิตไปรับรู้อารมณ์ปึ้งไม่ยอมปล่อยรับรู้ปุ๊บรู้ต่อการรู้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยผู้เจ้าเรียกสัญโยคะคีย์เวิร์ดนี้สำคัญมากนะแปลว่าจิตกำลังผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินธรรมราคะธรรมนันทิเพลินและพอใจถ้ามีเพลินจะมีพอใจถ้ามีพอใจจะมีเพลินโยมบอกโยมไม่ได้พอใจลมนี้เลยแต่เพลินไหมล่ะผูกติดไหมล่ะถ้าผูกติดคือพอใจผูกติดคือเพลินนี่มันเชื่อมโยงกันหมดเรารวมพระสูตรต่างๆเหล่านี้ไว้ในหนังสือเล่มนี้อินทรีย์สังวร60 กว่าพระสูตรของความสอดรับกันของคำพุทธเจ้าผู้เจ้าจะไม่เคยสอนให้เราเนี่ยมีจิตไหลตามอารมณ์ไปเลยมีแต่ทิ้งหมดทิ้งนะยิ่งทิ้งไวยิ่งดีเพราะนั่นคือทำให้ภพดับไปเร็วที่สุดนะและโยมต้องแยกภพกับชาติให้เป็นภพเนี่ยผู้เจ้าเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืชพอปลิวตกลงไปบนผืนนาปุ๊บก็เรียกว่ามีที่ตั้งคือเรียกว่ามีภพนะแล้วมันเนี่ยจะงอกขึ้นด้วยน้ำลดเมล็ดพืชไปพระองค์ตรัสว่าน้ำเปรียบเหมือนนันทิราคะเพลินพอใจนะฉะนั้นพอน้ำลดเมล็ดพืชจะงอกขึ้นมาการงอกเนี่ยเรียกว่าชาตินะการงอกก็คือการที่จิตผูกติดกับอารมณ์คือการเกิดหรือชาติมีขึ้นแล้วดังนั้นเมล็ดพืชจะงอกโดยไม่มีที่ตั้งได้ไหมไม่ได้นะเพราะชาติเป็นเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีเนี่ยเห็นนะดังนั้น
วิญญาณต้องมีที่ตั้งก่อนหรือวิญญาณต้องไปตั้งในอารมณ์นี้ก่อนจะผูกกับอารมณ์ไปมันต้องไปตั้งก่อนแล้วมันถึงจะผูกกับอารมณ์นี้ไปได้นี่ขั้นตอนเป็นอย่างนี้นี่คือความละเอียดของปฏิจจสมุปบาทนะทำให้เราเข้าใจเหตุผลว่าทำไมทิ้งอารมณ์ไปทำไมสอนทำไมให้ทิ้งอารมณ์ไม่ใคร่ควรมันเหรอไม่อยากรู้ปัญญาจะเกิดยังไงล่ะไม่เอาปัญญาตรงนั้นไม่เอาปัญญาปฏิจจ์เนี่ยปัญญาคือทิ้งเห็นดับไปรู้เห็นเกิดนะเกิดกระดับคืออริยสัจสี่สั้นๆตรงๆเป๊ะๆเรียกว่ายิงแม่นยิงตรงแล้วเข้าประเด็นนะแต่ถ้าโยมไหลตามไปเรื่อยๆโยมกำลังไปสนใจเนื้อเรื่องมันแล้วจะลืมการเกิดการดับเนี่ยภพชาติยิ่งยาวปุ๊บเรียกอนุสัยนี่คืออีกคำหนึ่งที่สำคัญนะทำไมการผูกกับอารมณ์ไม่ดีเพราะอนุสัยความเคยชินจะเกิดขึ้นต้องสร้างอุปนิสัยใหม่อุปนิสัยคือฝั่งดีอนุสัยคือฝั่งเลวนี่ผู้เจ้าแยกไว้อีกนะสร้างอุปนิสัยใหม่คือตั้งไว้ในกายเอาจิตมาตั้งในกายกายคตาสตินะพอจิตตั้งอยู่กับกายปุ๊บอารมณ์ต่างๆที่คิดมันจะดับไปหมดเลยโยมอยากให้อะไรดับเอาจิตมารู้ลมหายใจทุกอย่างจะดับไปเองเนี่ยหลักการผู้เจ้าเป็นอย่างนี้นะพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผู้เจ้าเรียกดูจิตละนะนั้นการดูจิตก็คือการเอาจิตเนี่ยมาตั้งไว้ที่กายนะรู้ลมหายใจกายเนี่ยได้หลายอย่างถ้าโยมทำงานผู้เจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าให้สติอธิษฐานการงานรู้การทำงานในปัจจุบันนะเพราะเวลาเราทำงานอยู่บางทีก็จิตก็ไปโน่นไปนี่ใช่ไหมจิตเคลื่อนปุ๊บให้เรารู้ว่ามันเคลื่อนออกจากงานแล้วดึงกลับมาที่งานนะกวาดบ้านให้รู้กวาดบ้านล้างจานรู้ล้างจานขับรถรู้ขับรถงานทั้งโลกนั้นจะดีที่สุดนะอีกอย่างหนึ่งคือการเอาจิตมาอยู่กับกายเช่นเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนยืนรู้ว่ายืนนี่ก็จัดเป็นกายคตาสติผู้เจ้าตรัสอีกว่าการที่จิตเนี่ยเคลื่อนออกจากกายไปเนี่ยเท่ากับกายดับแล้วทรงอุปมาว่าขณะที่จิตหลุดไปคิดนึกเรื่องใดเนี่ยเท่ากับเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาดนะตายแล้วกายตายแล้วผู้เจ้ายกเรื่องนี้คืออุปมาว่ามีหญิงงามในชนบทกำลังขับร้องฟ้อนรำข่าวนี้ก็แพร่สะพัดไปชายหนุ่มทั้งหลายนะก็เดินทางเข้าไปดูหญิงงามที่ขับร้องฟ้อนรำชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นผู้รักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายก็เดินทางไปดูกับเขาด้วยแต่ผู้เจ้าบอกให้ชายหนุ่มคนนี้นะถือหม้อน้ำมันที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อไปด้วยแล้วก็มีเพชฌฆาตเนี่ยนะถือดาบอันคมกริบเลยเดินตามไปข้างหลังแล้วก็บอกว่าถ้าชายหนุ่มคนนี้ที่ถือหม้อน้ำมันที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อเนี่ยทำน้ำมันหกแม้เพียง1 หยดเพชฌฆาตจะเอาดาบฟันคอเธอขาดผู้เจ้าก็บอกชายคนนี้ก็เดินประคองหม้อน้ำมันมาเรื่อยๆใช่ไหมพอถึงหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำผู้เจ้าถามสาวกว่าบุรุษที่ถือหม้อน้ำมันเนี่ยจะสนใจหญิงงามหรือจะสนใจหม้อน้ำมันสาวกทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลยสนใจหม้อน้ำมันหยดเดียวตายนะมีดจ่อคออยู่แล้วใช่ไหมพระเจ้าบอกฉันใดก็ฉันนั้นพระองค์เปรียบหม้อน้ำมันเหมือนกายคตาสติเห็นไหมสติต้องตั้งอยู่ที่กายหลุดนิดเดียวตายโอ้โหพระเจ้าอุปมาชัดมากนะและถ้าคิดออกไปเรื่อยๆไม่กลับมาวิปลาสนะกายมีแต่พังพระเจ้าจึงบอกเธอต้องเอาจิตตั้งไว้ในกายให้มากที่สุดเห็นไหมนี่คือหลักการพระพุทธเจ้าสิ่งเหล่านี้อยู่ที่เราเสพครบพระสูตรทั้งนั้นเลยต้องเสพครบมากพอเสพครบมากทรงจำได้จะเริ่มเชื่อมโยงกันได้พระสูตรนี้อธิบายพระสูตรนี้พระสูตรนี้อธิบายตรงนี้จะเริ่มสนุกแล้วต่อภาพจนเราเห็นภาพการประพฤติปฏิบัติทั้งหมดอย่างเนี้ยอย่างภาพการปฏิบัติทั้งหมดมันก็แค่ว่าเราทั้งหลายเนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งนั่นเองนะ
เป็นธรรมชาติที่ไม่ตายมีอยู่แล้วนะแต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราความไม่รู้อันเนี้ยพระเจ้าเรียกอวิชชาจึงเรียกว่ามีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกก็เลยเข้ามาหลงยึดขันธ์ห้าพระเจ้าบอกเราก็เลยเกิดแก่เจ็บตายไปกับขันธ์ห้าทุกคนเคยเป็นเทวดามาแล้วเคยเป็นมนุษย์มานับครั้งไม่ถ้วนจนน้ำตาที่ร้องไห้รวมกันแล้วมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ทุกคนเคยเป็นเปรตวิสัยเคยเป็นเดรัจฉานเคยเป็นสัตว์นรกเป็นมาหมดเลยเราเกิดตายมานับไม่ถ้วนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆพระเจ้าก็ให้เห็นว่ามันทุกข์ไหมล่ะเวลาเราได้อัตภาพเนี่ยเราไม่อยากตายนะเราก็ไม่อยากป่วยไม่อยากเจ็บนะแขนขาดขาขาดเราก็ทุกข์นั้นทุกข์จะเกิดกับเขาทุกภพทุกชาติล่ำไปเทวดาก็ป่วยเป็นแก่เป็นเจ็บเป็นตายเป็นเทวดาป่วยเป็นยังไงเราก็ไม่เคยรู้จักใช่ไหมซึ่งจริงๆพวกเราก็เคยเป็นเทวดาเคยป่วยมาแล้วแต่ตอนนี้ลืมไปหมดแล้วต้องมาฟังผู้เจ้าผู้เจ้าบอกเทวดาที่ใกล้จะตายนะเสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองผิวพรรณจะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉาเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้เทวดาจะไม่ยินดีในที่ประหารของตนนี่อาการ5ของเทวดาที่ใกล้ตายนะเทวดาคนอื่นที่ยังไม่ใกล้ตายเห็นอาการนี้ก็จะเข้ามาปลอบโยนว่าขอท่านจงไปสู่สุคติขอให้ท่านได้ลาภขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้วภิกขุก็เลยถามว่าโอ้เทวดามันก็สุดยอดแล้วนะอะไรคือสุคติของเทวดาโยมมาอะไรคือสุคติเทวดานะพระเจ้าบอกการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนในการไปสู่สุคติของเทวดาให้เราสบายใจว่าเราอยู่ในภพที่เทวดาอยากมาเกิดนะสาวกถามอีกว่าอะไรคือส่วนในการได้ลาภพระเจ้าบอกการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้วนั่นคือส่วนในการได้ลาภเราก็ตรวจว่าเราศรัทธาคำสอนตถาคตหรือยังถ้าเราศรัทธาเราได้ลาภแล้วสาวกถามอีกว่าอะไรคือการประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีในลาภที่ได้ดีแล้วพระเจ้าบอกว่าคือการที่จะต้องไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงศรัทธาเขาออกไปจากพระเจ้าได้นะแต่โยมดูเดี๋ยวนี้เนี่ยชาวพุทธเราโดนดึงศรัทธาหมดเลยโดนเทพเจ้านั้นโน้นนี้ดึงไปหมดเลยนะศาลพระพรหมพระภูมิเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางนะผีฟ้าผีปอบผีโอ้ยสารพัดเลยเราไหว้หมดเลยเราไม่มั่นคงในพระรัตนตรัยในแบบของพระพุทธเจ้านะเนี่ยนั้นถ้าเรามีความมั่นคงอย่างเนี้ยนะคนนั้นกำลังเป็นโสดาบันซึ่งโสดาบันจะมั่นคงกับพระเจ้าไม่มีหวั่นไหวเลยเจ้าสากยะมหานามะเนี่ยประกาศต่อพระพุทธเจ้าเลยต่อให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยทั้งโลกเนี่ยพูดอย่างหนึ่งภิกขุณีทั้งหลายพูดอย่างหนึ่งอุบาสกทั้งหลายอุบาสิกาทั้งหลายสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครในโลกพูดอย่างหนึ่งถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอีกอย่างข้าพระองค์จะฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเป็นฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าขอพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยโปรดทรงจำหม่อมฉันว่าเป็นผู้มีความเลื่อมใสอย่างนี้และนี่คือความเลื่อมใสที่พระเจ้าเรียกตถาคเตเอกันตคโตอภิปัสสันโนนะหรือเรียกว่าอเวชจัปปสาเทนะ 100% กับพระเจ้าคนเนี้ยโสดาบันนะจะไม่หวั่นไหวเลยนั้นเพียงแต่เราวางนะการชักชวนมหาชนเนี่ยพระเจ้าบอกชักชวนให้เขามีศรัทธาสัมปทาให้เขามีศรัทธาในตถาคตนั่นคือการชักชวนที่ถูกต้องนะชักชวนให้เขามีโสตาปัฏฐังคสีมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เขามีศีลเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาดทะลุด่างพลอยผู้เจ้าชี้ไปที่ศีล5มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วมีศีล5นี่คือสุดยอดของการชักชวนมหาชนแล้วใช่ไหมเนี่ย มีใครจะเพิ่มเติมอะไรไหม กับนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะเรือนไม้ชั้นล่างเจ้าค่ะชั้นล่างบ้างไงเจ้าค่ะโยมจะ
กราบเรียนถามพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของจิตกับสติเจ้าค่ะว่าใช่ตัวเดียวกันไหมหรือว่าสติก็คือคุณสมบัติที่ดีของจิตหรือว่ามันคือจิตนะเจ้าค่ะอาชิตาเคยถามพระพุทธเจ้านะอาชิตานี่ไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดียวกันกับอาชิตาเกษากัมพลหรือเปล่าถ้าใช่เป็นเจ้าลัทธิเหมือนกันนะที่พระเจ้าชาติศัตรูเข้าไปถามปัญหานะแล้วก็ตอบปัญหาไม่ได้เรื่องเหมือนกันพระเจ้าชาติศัตรูบอกถามมะละกอไปตอบมะม่วงถามมะม่วงตอบมะละกอไม่รู้เรื่องนะอาชิตาถามพระศาสดาบอกว่าสติและปัญญาดับไหมพระเจ้าบอกดับสติและปัญญาดับเมื่อนามรูปดับนามรูปดับเมื่อวิญญาณดับดังนั้นสติและปัญญาเนี่ยก็เป็นธรรมฝ่ายเกิดดับจริงๆแล้วเราฝึกสติเราฝึกปัญญาเนี่ยเราก็ฝึกกิเลสนี่แหละนะเอากิเลสมาชำระกิเลสที่พระเจ้าอุปมาเปรียบเหมือนเท้าล้างเท้าเท้าสองข้างเปื้อนเนี่ยถูไปถูมาเท้าสะอาดนะดังนั้นสติปัญญาเป็นธรรมที่เป็นส่วนแห่งวิชาวิมุตติช่วยให้เกิดการหลุดพ้นเป็นส่วนแห่งวิชาทำให้ความรู้เกิดขึ้นแต่ที่สุดแล้วต้องทิ้งนะยึดไม่ได้เป็นอาการของจิตอันหนึ่งเหมือนกันนะนะเข้าใจนะเนี่ยอันนี้เป็นข้อธรรมพวกนี้เป็นข้อธรรมที่ละเอียดปราณีตลึกซึ้งที่เราจะต้องสั่งสมคำของตถาคตไปไม่งั้นเราปฏิบัติไปเองเราก็จะงงเลยเราก็ตกลงสาวกยังรุ่นเก่าๆยังพูดผิดเยอะเลยบอกสติคือพระพุทธเจ้าไม่ใช่เลยนะอย่างเงี้ยคือเวลาไม่ทราบคำตถาคตเนี่ยการพูดเองบัญญัติเองปุ๊บมันจะพลัดหลงไปสู่มิจฉาทิฏฐิโดยไม่รู้ตัวคือความตั้งใจทุกคนมาดีหมดอะแต่สุตตะของตถาคตไม่มีนี่คือปัญหาใหญ่เลยนะมีแรงมีความเพียรแต่ไปผิดทางขยันเดินโอ้โหไปไกลแล้วครึ่งทางเฮ้ยมาทางผิดนะเนี่ยดังนั้นเราต้องตรวจเช็คกับคำตถาคตตลอดเวลานะว่าผิดหรือถูกนะทีนี้แผนที่พอถูกแล้วเนี่ยก็ต้องอาศัยความเพียรเดินไปด้วยสมมุติว่าโยมรู้คำตถาคตอย่างเดียวทรงจำได้แต่โยมยังไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมพระเจ้าบอกนู่นบรรลุธรรมภพหน้าที่เป็นเทวดาก็ยังดีนะรับประกันการบรรลุธรรมนะแต่นานหน่อยดังนั้นถ้าโยมมีคุณธรรมน้อยมันจะยืดเวลาออกไปโยมให้ทานวางจิตไม่ถูกต้องไม่ได้อริยะให้ทานวางจิตถูกต้องได้อริยะให้ทานวางจิตถูกต้องแต่ยังไม่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปเกิดในพรหมกายิกาหนึ่งกับพัฒนาไปหลังจากตายจากพรหมกายิกาถึงจะไปเกิดอีกรอบหนึ่งเป็นอนาคามีอยู่ไปจนสิ้นอายุขัยอนาคามีกายไก่กำไรถึงจะปรินิพพานคุณธรรมโยมยิ่งน้อยเท่าไหร่เวลาก็ยืดออกไปแต่ถ้าคุณธรรมที่น้อยนั้นเป็นคุณธรรมที่ผู้เจ้ารับประกันว่าอันเนี้ยยังไงก็ได้บรรลุได้นิพพานอันนั้นแหละก็ยังคุ้มนะดังนั้นถ้าโยมมีการให้ทานต้องวางจิตถูกต้องละความตนีอย่างเดียวอย่างอื่นอย่าไปวางหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลทานนี้ไม่ได้อริยะคิดว่าให้ทานเป็นการดีไม่ได้อริยะคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายไม่ได้อริยะคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ควรให้ดีกว่าไม่ได้อริยะคิดว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัสใจไม่ได้อริยะไม่น่าเชื่อนะตรัสกับสารีบุตรฟังดูเหมือนดีนะให้ทานเป็นการดีก็ดีนี่แล้วเราเคยถูกสอนว่าให้เพื่อความสบายใจก็พอแล้วก็ดูดีนี่นะดูมันไม่มีกิเลสนะแต่ก็ยังไม่ใช่เนี่ยโอ้โหคำพุทธเจ้าเนี่ยนะละเอียดเยอะดังนั้นถ้าเราไม่มารู้เหตุรู้ผลของพุทธเจ้าเนี่ยปัญญาตรงนี้จะไม่เกิดเลยความแยบคายในการแทงตลอด
ในธรรมวินัยของพระองค์เนี่ยไม่แยบคายพอนะพระเจ้าจึงบอกเธอจะไม่สามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดได้นะต้องฟังคำตถาคตอย่างเดียวนะพอนั่นปุ๊บเนี่ยพระเจ้าบอกเลยต้องให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตคือละความตระหนี่เวลาบอกให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตเราก็ไม่รู้ว่าวางจิตไงเราก็ต้องไปหาพระสูตรอื่นอีกไปเจอจนได้ตรัสกับช่างไม้คือเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่เป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนบวกกับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเจ้าบอกคนนั้นเป็นโสดาบันเห็นนะแล้วอยู่ครองเรือนด้วยยืนยันถึงการอยู่ครองเรือนถึงเพศฆราวาสว่าเป็นโสดาบันได้เห็นนะเนี่ยคำตถาคตจะฟันธงจะขาดจะชัดนะโยมสุดท้ายไหมนะดึกแล้วเดี๋ยวจะได้ไปพัก ก็คือมีประเด็นหนึ่งที่ผมเคยฟังจากคลิปก่อนๆพระอาจารย์ครับที่บอกว่าที่มีพระอรหันต์รูปหนึ่งเนี่ยสำเร็จพระอรหันต์แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ทำลายกายตัวเองนะครับถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายถูกไหมครับแล้วถือว่าเป็นบาปหรือเปล่าครับเพราะว่าเจตนาทำลายกายตัวเองนะครับก็พระหลานไม่มีความผิดอะไรแล้วนะวักกะลิก็ปาดคอตัวเองคอบิดไปเลยเหมือนกันนะแต่มารก็นึกว่านะวักกะลิยังไม่หลุดพ้นนะพระเจ้าถามสาวกเธอเห็นกลุ่มควันที่ลอยอยู่ข้างๆบอกเห็นนั่นน่ะพวกมารกำลังตามหาวักกะลิแต่หาไม่เจอวักกะลิปรินิพพานนะหาตัวไม่เจอไม่รู้ไปเกิดที่ไหนนะเฉพาะพระอรหันต์หรือเปล่าครับหรือว่าโสดาบันหรือสมมุติว่าผมเป็นโสดาบันนี้แล้วสมมุตินะครับว่าผมเป็นรู้ตัวเองแล้วเป็นโสดาบันเนี่ยครับแล้วผมฆ่าตัวตายเงี้ยผมก็ถือว่าเป็นบาปหรือเปล่าโดยปกติหนึ่งอริยบุคคลเนี่ยเมื่อเป็นอริยบุคคลแล้วเนี่ยจะไม่คิดเปลี่ยนแม้ตนเองแม้ผู้อื่นดังนั้นความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นได้ยากและพระเจ้าก็ได้ตรัสบัญญัติไว้แล้วเนี่ยห้ามภิกขุฆ่าตัวตายนะดังนั้นอริยบุคคลเนี่ยจะมีความเคารพยำเกรงในพระสัทธรรมเคารพยำเกรงในตถาคตยำเกรงในพระพุทธยำเกรงในพระธรรมยำเกรงในพระสงฆ์ยำเกรงในสิกขานั้นจะไม่ฝ่าฝืนคำสอนของตถาคตพระเจ้าเนี่ยมองเห็นโทษแล้วว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยมีผลเสียมากกว่าดีปกติคนฆ่าตัวตายเนี่ยจิตจะคิดพยาบาทโอกาสที่เขาจะไปทุกขติเนี่ยมีสูงมากดังนั้นอะไรที่พระเจ้าบัญญัติห้ามเนี่ยผลเสียมากกว่าผลดีนะแต่กรณีของพระอรหันต์หรือในกรณีของพระอรหันต์ที่ฆ่ามันเป็นข้อยกเว้นซึ่งพระเจ้าบอกไม่มีประมาณเครื่องวัดสอบใดๆไปตรวจสอบความเป็นพระอรหันต์ได้เราประเมินอะไรไม่ได้นะอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์การประเมินนะนั้นพระอรหันต์ในพระเจ้าจะยกเว้นหมดนะแต่บัญญัติไว้สำหรับต่ำมากกว่านั้นในห้ามนะคุณครับแล้วก็อีกมีประเด็นหนึ่งครับสมมุติว่าเราไปเจอพระสงฆ์ตามวัดต่างๆอย่างเงี้ยครับที่ปฏิบัติผิดนะครับปฏิบัติไม่ดีปฏิบัติไม่ตรงตามคำตถาคตเนี่ยเราไม่เคารพไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสถือว่าเราจะเป็นบาปอกุศลต่อตัวเองหรือเปล่าครับก็มันก็เป็นธรรมดาถ้าภิกษุไม่ประพฤติตามสิกขาบทที่พระเจ้าบัญญัติไว้เนี่ยก็จะไม่เกิดความเลื่อมใสแก่ชนที่ยังไม่เลื่อมใสและไม่เลื่อมใสยิ่งขึ้นแก่คนที่เลื่อมใสแล้วมันเป็นธรรมดาที่เขาจะไม่เลื่อมใสภิกษุนั้นเพราะคุณไม่ยังความเลื่อมใสให้ปรากฏไม่ประพฤติตามมารยาทและโคจรตัวมารยาทและโคจรเนี่ยถ้าภิกขุประพฤติปฏิบัติตามเนี่ยโยมอาการไม่เลื่อมใสเนี่ยมันไม่มีเลยเพราะว่ามันจะเนียบมากอ่ะภิกขุถ้าตามปฏิบัติตามเสขีวัตรมารยาทโคจรที่พระเจ้าบัญญัติไว้เป็นพันกว่าข้อเนี่ยนะมันจะงดงามมากนะมันจะมีแต่คนเลื่อมใสนะเราไปเดินบิณฑบาตไปทางภาคอีสานไปพอสว่างแล้วก็แวะให้รถจอดเดินบิณฑบาตชาวบ้านแม่ค้าวิ่งมาตามใส่บาตรกันเขาก็บอกแบบไม่อายเลยเขาบอกโอ้โหงดงามเลื่อมใสมากเลยทนไม่ได้ต้องมาใส่บาตร
เราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็เดินตามเสกียวัตรมีสายตาทอดลงต่ำมีเสียงน้อยไปในละแวกบ้านนะเดินบิณฑบาตด้วยอาการสำรวมแค่นั้นเองนะยังความเลื่อมใสให้ปรากฏในหมู่ชนอย่างเนี้ยและแม้เราเองนะเราเห็นภิกขุเราเนี่ยเดินบิณฑบาตเรายังรู้สึกเลื่อมใสเลยว่างดงามสงบเรียบร้อยน่าศรัทธานะคนอื่นก็เหมือนกันดังนั้นการประพฤติปฏิบัติตามข้อวัดข้อธรรมวินัยที่พระเจ้าบัญญัติสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเองศีลปาติโมกข์เนี่ยพระเจ้าบอกเหตุในการบัญญัติเพื่อเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์การประพฤติปฏิบัติส่วนมารยาทและโคจร 1,940 กว่าข้อเนี่ยนะเพื่อความเลื่อมใสแก่ชนที่ยังไม่เลื่อมใสเพื่อให้เกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้นแก่คนที่เลื่อมใสแล้วแต่อริยบุคคลก็บกพร่องได้นะสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด อย่าลืมกดไลค์